พิวมั่นใจว่านี่คือหนึ่งในความรู้สึกที่หลายๆคนไม่ชอบที่สุดนะคะก็คือความรู้สึกเวลาที่มีคนมาก๊อปปี้เราซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนกำลังมีความคิดแบบนี้อยู่พิวจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะที่ความรู้สึกเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับเราเวลาที่มีคนเขามาก๊อปปี้เราเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของความคิดนั้นคือเรามีความยึดติดว่าเราเป็นคนคิดนะทำไมเธอต้องมาทำตามฉันด้วยทำไมเธอไม่ไปคิดเอง ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าในโลกธุรกิจที่เป็นผลิตภัณฑ์คือทุกอย่างมันมีการก๊อปปี้กันตลอดเวลาแต่สิ่งที่พิวต้องการจะบอกกับทุกคนก็คือการที่เราถูกก๊อปปี้มันแปลว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วพิวก็อยากให้ทุกคนภูมิใจนะทุกคนลองนึกดูเวลาที่เราก๊อปปี้คนอื่นหรือเราทำตามคนอื่นมันเป็นเพราะว่าอะไร มันเป็นเพราะว่าเราคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันคือสิ่งที่ดี มันคือสิ่งที่เขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จ มันคือสิ่งที่เขาทำแล้วมันสวย มันคือสิ่งที่เขาทำแล้วมันดี นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงก๊อปปี้เขาทำไมเราถึงทำตามเขา ถ้าเกิดสมมติสิ่งที่เราเห็นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นสิ่งที่น่าเกลียด ทุกคนจะอยากทำตามปะ แน่นอนว่าไม่คือไม่มีใครอยากทำตามสิ่งที่มันไม่ดี ไม่มีใครอยากทำตามสิ่งที่มันไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลว วันนี้นะคะพิวก็เลยจะมาแชร์5วิธีที่ทำให้ทุกคนไม่กลัวการถูกลอกเลียนแบบอีกต่อไปแล้วก็เปลี่ยนความรู้สึกที่ไม่ดีในใจเราให้กลายเป็นความรู้สึกภูมิใจแทนนะคะอย่างแรกเลยการที่เราถูกก๊อปปี้แปลว่าเราคือตัวอย่างที่ดีถ้าเกิดว่าบนโลกเนี้ยไม่มีใครลอกเราเลยไม่มีใครทำตามเราเลยนั่นแปลว่าเรายังไม่ได้ทำสิ่งที่ดีมากพอที่คนอื่นเขาจะมาทำตามเราคือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เฉยๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่ธรรมดาที่คนเขามองเห็นแล้วเขาก็ไม่ได้จดจำได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรบางอย่างแล้วมีคนทำตามเรานั่นแปลว่าสิ่งนั้นมันเหมือนกระตุ้นความรู้สึกอยากในใจของเขาว่าเฮ้ยเขาอยากจะเป็นเหมือนเราเฮ้ยเขาอยากจะทำแบบเราซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะที่เราสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นเขาได้การที่เราทำให้คนอื่นทำตามเราได้คือจริงๆมันก็แอบเป็นเหมือนมาร์เก็ตติ้งนิดนึงนะที่เวลามีอะไรที่มันไวรัลสิ่งนั้นมันจะถูกทำตามแล้วมันก็จะทำให้สิ่งนั้นที่เป็นออริจินอลดังกว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ายิ่งมีคนทำตามคนเขาก็จะย้อนกลับไปดูว่าออริจินอลมันคืออันนี้นะคือทุกคนนึกออกปะเวลาอย่างเพลงใน TikTok หรือว่าเพลงในแบบที่เราเห็นในโซเชียลที่มันแมสคือคนก็เอาเพลงนั้นไปดัดแปลงเอาไปทำตามแต่ถามว่าใครดังที่สุดก็คือต้นฉบับถูกปะพอยิ่งมันถูกส่งต่อมันยิ่งถูกทำตามอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการมาร์เก็ตติ้งโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเลยเพียงแค่เพราะว่ามีคนทำตามเราตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะก็คือกระเป๋า Chanel คือทุกคนนึกออกปะกระเป๋า Chanel ที่เป็นรุ่นคลาสสิกคือของก๊อปมันเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆแต่ถามว่า Chanel เองเขามารู้สึกแย่เขามารู้สึกอะไรไหมคือเขาก็คงรู้สึกแย่แหละที่มีคนทำตามแต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรคือกระเป๋ามาทรงไหนเขาก็ยังผลิตแบบนั้นออกมาเรื่อยๆทุกๆปีทุกๆปีแล้วถามว่ายังมีคนซื้อของเขาไหมถึงแม้ว่ามันจะมีของก๊อปคนที่ยังซื้อของแท้คนที่ยังซื้อของจาก Chanel มันก็ยังมีแล้วมันก็มีเยอะมากด้วยมันไม่ใช่ว่าพอมีคนทำของก๊อปปุ๊บยอดขายเราจะตกยอดขายเราจะไม่ดีคือต่อให้มีคนก๊อปปี้เยอะแยะมากมายแค่ไหนChanel ก็ยังเป็นแบรนด์ที่ทุกคนจำได้เสมอว่าอันนี้คือ Chanel ขนาดเป็นของก๊อปคนก็ยังเรียกว่า Chanel ก๊อปคือมันก็ยังมีคำว่า Chanel อยู่ในประโยคนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า Chanel มันก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักคือในทางของสมองนะคะคือมนุษย์เราชอบทำตามคนหมู่มากซึ่งการที่คนคนหนึ่งทำตามคนอื่นคนที่เขาเป็นออริจินอลคือพิวอยากให้ทุกคนแบบภูมิใจมากๆที่ทุกคนเป็นออริจินอลคือมันไม่ใช่ว่าเรามีคนมาแบบทำตามเราแล้วแบบเฮ้ยเราจะสูญเสียความเป็นตัวตนของเราไม่เราจะไม่สูญเสียความเป็นตัวตนของเราคือต่อให้มีคนมากมายทำตามมากแค่ไหนสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีคนจำได้อยู่ดีว่าออริจินอลคืออะไรอย่างที่สองไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่สามารถก๊อปปี้ได้แบบ 100% เขาสามารถก๊อปปี้รูปลักษณ์ภายนอกได้เขาสามารถก๊อปปี้อินกรีเดียนได้แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่สามารถก๊อปปี้ได้มันคือตัวตนของคนคนนั้นคือต่อให้เราพยายามก๊อปปี้คนคนหนึ่งมากแค่ไหนยังไงเราก็ไม่สามารถเป็นเขาได้ทุกคนนึกออกปะคือถ้าวันนี้พี่บอกว่าพี่อยากเป็นเจนนี่แบล็คพิงค์ทุกคนคิดว่าพี่สามารถเป็นได้ปะคือพิวก็สามารถก๊อปปี้ได้แต่คือสุดท้าย at the end of the day คือพิวก็ไม่ใช่เจนนี่อยู่ดีมันเลยคือความหมายว่าทำไมเราถึงก๊อปปี้ได้แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ใช่เขาอยู่ดีเพราะว่าจิตวิญญาณและความเป็นตัวตนของคนคนนั้นมันคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ได้คือต่อให้เราก๊อปปี้เขาสุดท้ายแล้วเขาก็ยังนำหน้าเราอยู่ดีเพราะว่ามันคือตัวตนของเขามันคือเอกลักษณ์ของเขามันคือวิสัยทัศน์มันคือทุกๆอย่างของเขา
แล้วการที่เราเป็นตัวเองมันเหมือนมันคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ได้เพราะเราก็คือเราคือบุคคลที่มีอยู่เพียงหนึ่งเดียวในโลกนี้เราก็จะไม่มีใครเหมือนเราอีกต่อไปอย่างร้านอาหารบางร้านหรือว่าขนมบางสูตรอย่างเงี้ยคือเขาก็สามารถก๊อปปี้สูตรอาหารอะไรกันได้แต่สุดท้ายแล้วลูกค้าที่กินร้านออริจินอลเขาก็ยังกินร้านออริจินอลคือมันสามารถก๊อปสูตรได้แต่มันไม่สามารถก๊อปความตั้งใจ storytelling หรือว่าความเป็นตัวตนของแบรนด์ร้านอาหารนั้นได้อย่างที่3คือการก๊อปปี้ทุกอย่างบนโลกเนี้ยมันมีขีดจำกัดคือมันไม่ใช่ว่าเราสามารถก๊อปของสิ่งหนึ่งออกมาได้เหมือนเป๊ะ 100% คือคนที่เขาก๊อปปี้เขาก็ทำตามได้แค่แบบภายนอกแต่คือเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยต้นตอของมันมันมาจากอะไรแล้วการที่มันจะนำไปพัฒนาต่อมันก็อาจจะต่างกันคือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วเราเป็นคนพัฒนาไอเดียนั้นขึ้นมาเราจะมีความรู้สึกว่าเรายังมีความเหมือนปะติดปะต่อได้ว่าเฮ้ยต่อไปมันจะไปใน direction ไหนเพราะว่าเราเป็นคนที่สร้างมันมาตั้งแต่แรกแต่ถ้าเกิดสมมติเราแค่ไปหยิบมาเนี่ยมันเหมือนพอเราจะมาตกแต่งมันก็ไม่ได้มีความอาจจะไม่ได้อินกับสิ่งนั้นขนาดนั้นเท่าคนที่เขาเป็นเจ้าของไอเดียจริงๆเพราะว่าเจ้าของไอเดียเขาก็จะรู้ที่มาที่ไปว่าเฮ้ยไอเดียนี้มันมีแรงบันดาลใจมาจากไหนนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็จะเหมือนพัฒนาตัวเองตลอดเวลาแล้วไอเดียนั้นมันก็จะเหมือนนำหน้าคนอื่นอยู่ตลอดเวลาคือสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำมันมาจากตัวเขาแล้วคือมันเหมือนมันไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมันก็ไม่มีลิมิตคือเขาจะสามารถสร้างอะไรต่อไปคือเขาไม่ต้องรอใครเพราะเขาแค่คิดมันขึ้นมาเลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนที่ไปก๊อปปี้คนอื่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติคนที่เราไปก๊อปปี้เขามาเขาหยุดทำอย่างเงี้ยไอเดียของเรามันก็จะตันถูกปะถ้าเกิดว่าเราไม่มีไอเดียเป็นของตัวเองเลยไม่รู้จักนำไปพัฒนาต่อเงี้ยไอเดียมันก็จะจบที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าผลิตภัณฑ์ที่มันมาจากออริจินอลทำไมมันถึงพัฒนาไปได้ไกลแล้วมันก็พัฒนาไปได้ตลอดเวลาคนที่เขาเป็นเจ้าของไอเดียเขาก็จะเหมือนนำหน้าเราอยู่1 ก้าวเสมอเพราะว่าเราเป็นคนก๊อปปี้มันก็เหมือนเราเป็น follower เขาคือการก๊อปปี้มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีแต่คือการก๊อปปี้100%พี่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่มันเหมือนเราไม่ได้ใช้สมองเลยเอาง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากของชิ้นหนึ่งแล้วเอามาดัดแปลงอย่างเงี้ยคือพี่รู้สึกว่ามันเป็นการก๊อปปี้ที่สร้างสรรค์มันเป็นการก๊อปปี้ที่มีประโยชน์แล้วก็ทำให้คนอื่นเขาจำเราได้แต่ถ้าเกิดว่าเราก๊อปปี้เหมือนคนคนหนึ่งทุกประการที่เขาไม่สามารถแยกออกได้เลยว่าอันเนี้ยคือของเจ้าไหนคือพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยคือการก๊อปปี้ที่ไม่ดีมันจะมีใครจำเราได้ก็เราไปเหมือนคนที่เขาเป็นออริจินอลคือเราต้องมีความเป็นตัวตนของตัวเองบ้างไม่ใช่ก๊อปปี้ทุกสิ่งอย่างที่4นะคะคือเปลี่ยน mindset เป็น abundance mindset ถ้าเกิดว่าเรามี mindset ที่เป็น scarcity mindset นะคะเราจะรู้สึกว่าทำไมคนเนี้ยต้องมาขโมยความคิดเราด้วยไม่ชอบไม่ชอบเลยคิดเองไม่เป็นหรอเราจะมีความคิดนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น abundance mindset เราจะคิดว่าขอบคุณนะที่ copy ฉันมันทำให้ผลิตภัณฑ์ของฉันแบรนด์ของฉันดังขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าคนก็จะนึกถึงแบรนด์ฉันอยู่เสมอเวลาที่เห็นของก๊อปของเธอเหมือนเวลาที่เราเห็นกระเป๋าก๊อป Chanel คือเราก็จะนึกถึงแบรนด์ออริจินอลที่เป็น Chanel สุดท้ายแล้วมันก็คือแบรนด์ Chanel ที่ทุกคนรู้ว่าออริจินอลมันคืออันนู้นไม่ใช่อันนี้แล้วถ้าไอเดียที่เราทำไอเดียที่เราสร้างขึ้นมามันแพร่หลายนั่นแปลว่าเราคือคนที่ถูกโลกเนี้ยจดจำได้ดีมากๆแล้วการที่เรามี abundance mindset พี่รู้สึกว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆคือมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้สึกที่ไม่ดีนะคือเราก็รู้สึกไม่ดีบ้างแหละแต่ว่าเหมือนเป็นความรู้สึกที่ว่าเราสามารถจัดการกับความรู้สึกนั้นได้คือการที่คนคนหนึ่งมี abundance mindset คือในทางของสมองคนคนนั้นเขาจะมี resilient มากกว่ามันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาล้มแล้วเขาลุกขึ้นมาได้มี EQ ที่สูงแล้วก็สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้แล้วทั้งหมดเนี้ยมันก็จะทำให้เขาไม่หมดไฟกับการทำอะไรบางอย่างที่5นะคะคือการเปลี่ยนความรู้สึกที่เราใช้มองสิ่งนั้นจากที่ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยคนนู้นก๊อปเราอีกแล้วเฮ้ยคนนี้ก๊อปเราอีกแล้วให้เราเปลี่ยนใหม่เป็นว่าเฮ้ยเรากำลังเซตสแตนดาร์ดอยู่นะเรากำลังเป็นคนที่สร้างกระแสอยู่นะไม่ใช่คนที่ตามกระแสแต่ว่าเป็นคนที่สร้างกระแสเป็นคนที่ทำให้สิ่งหนึ่งมันไวรัลขึ้นมาแล้วพี่รู้สึกว่ามันคือความภูมิใจของคนที่เขาเป็นครีเอเตอร์เลยนะแบบความภูมิใจของคนที่เป็นออริจินอลที่มีคนมาทำตามเขาเยอะขนาดเนี้ยคือมันต้องเป็นของที่ดีขนาดไหนที่ถึงต้องมีคนมาทำตามเยอะขนาดนี้แล้วความรู้สึกเนี้ยมันจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนภูมิใจมากกว่ารู้สึกขุ่นเคืองใจเวลาที่มีคนมาก๊อปปี้เราอย่างที่พี่ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ใช่ปะก็คือเรื่องกระเป๋า Chanel คือต่อให้บนโลกเนี้ยมันมี Chanel ก๊อปแต่คนก็ยังซื้อ Chanel แท้อยู่ดี
แล้วคือกระเป๋า Chanel แท้อะมันต้องขายดีขนาดไหนอะที่มันมีของก๊อปเยอะขนาดนั้นอะทุกคนก็ลองนึกดูว่ามันเป็นของที่ดีมากๆมันเป็นของที่ขายดีมากๆเป็นของที่คนชอบมากๆของก๊อปมันก็เลยเกลื่อนมากๆเหมือนกันแต่ถามว่า Chanel เขามาสนใจของก๊อปไหมเขาก็คงมีมาตรการดูแลแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาคิดว่าเฮ้ยเขาจะต้องเปลี่ยนแบบกระเป๋า Chanel Classic เป็นรูปแบบอื่นคือเขาทำมาแบบไหนเขาก็ยืนกรานอยู่แบบนั้นคือเขาก็ออกรุ่นใหม่แต่ว่ารุ่นที่เป็นคลาสสิกอ่ะเขาก็ยังคงความคลาสสิกแบบเดิมไว้อย่างนั้นคือไม่ได้มานั่งเปลี่ยนว่าเฮ้ยตะขอทำให้ไม่เหมือนของก๊อปไม่เขาอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆแบบอยู่เฉยๆจริงๆแล้วของก็ยังขายได้อยู่เหมือนเดิมคือมันแบบชัดเจนมากๆอะถ้าเกิดว่าเราเป็นออริจินอลอะคือเราไม่ต้องกลัวเลยก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมด5ข้อสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับการโดนก๊อปไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเรารู้สึกไม่ชอบเวลาที่คนมาก๊อปเราคือพิวอยากให้ทุกคนมีความภูมิใจในตัวเองนะว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีอยู่แล้วพิวก็อยากให้ทุกคนทำสิ่งนี้ต่อไปโดยไม่หยุดคือทุกคนทำสิ่งที่ดีอยู่แล้วทุกคนจะหยุดทำไมคือทุกคนทำต่อไปเรื่อยๆได้เลยแล้วสิ่งที่ทุกคนทำพิวมั่นใจว่าเขาสามารถก๊อปปี้ได้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถเป็นทุกคนได้นึกออกปะการที่เราถูกก๊อปคุณค่าในตัวของเรามันไม่ได้ถูกลดลงไปแต่มันเหมือนเป็นการที่มีคนมาช่วยเราโปรโมทมันเหมือนเป็นการที่เรามาร์เก็ตติ้งโดยที่เราอยู่เฉยๆคือต่อให้เราไม่ทำอะไรเลยแต่มีคนไปทำตามเราอย่างเงี้ยเราก็เหมือนได้มาร์เก็ตติ้งฟรีๆทำให้คนอื่นเขานึกถึงออริจินอลที่เป็นเราได้เราไม่ได้ถูกลดคุณค่าจากการที่คนอื่นมาก๊อปเราแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรามีคุณค่ามากๆที่คนอื่นเขาจะมาก๊อปปี้เราเพราะบนโลกเนี้ยพิวมั่นใจว่าอะไรที่น่าเกลียดอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันล้มเหลวคือมันไม่มีใครก๊อปปี้อยู่แล้วคือสิ่งที่คนอื่นเขาก๊อปปี้มันมีแต่สิ่งสวยๆงามๆดีๆเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าทุกคนตอนนี้กำลังโดนก๊อปปี้อยู่ชิวอยากให้ทุกคนแบบเปลี่ยน mindset แค่เนี้ยแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนภูมิใจในตัวเองมากๆก่อนจบคลิปนี้นะคะเหมือนเดิมก็ให้ทุกคนคอมเมนต์บอกพิวนะคะว่าทุกคนเคยมีโมเมนต์ที่โดนก๊อปแล้วกลายเป็นว่าของชิ้นนั้นมันขายดีกว่าเดิมหรือว่าอะไรบางอย่างที่ทุกคนทำแล้วมันกลายเป็นว่าถูกก๊อปแล้วกลายเป็นว่าทุกคนรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากกว่าเดิมแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองมากกว่าเดิมก็สามารถคอมเมนต์บอกพิวได้นะคะถ้าเกิดว่าใครเคยมีประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับการโดนก๊อปก็พี่หวังว่ามันก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนนะคะที่ตอนนี้รู้สึกว่าท้อแท้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโดนก๊อปเขาจะได้มีแรงบันดาลใจมีกำลังใจที่จะทำในสิ่งที่เขาทำต่อไปได้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะพิวมั่นใจว่าทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปเนี่ยคือทุกคนเป็นคนที่เก่งมากๆถ้าเกิดว่าทุกคนเคยโดนคนอื่น copy ไอเดียทุกคนมีความ creative ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วพิวมั่นใจว่าความคิดที่ดีของทุกคนอันเนี้ยมันจะพาทุกคนไปได้ไกลในชีวิตมากๆแล้วพิวก็รู้สึกว่าพิวภูมิใจในตัวทุกคนมากๆค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย